ภูผาสวัสดีค่ะน้องๆวันนี้เราจะได้ทำความรู้จักกับภูผากันแต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะภูผาคำต่อมาคือพ่อคำว่าพ่อหมายถึงชายผู้ให้กำเนิดแก่ลูกแม่คำว่าแม่หมายถึงหญิงผู้ให้กำเนิดหรือเลี้ยงดูลูกหาคำว่าหาหมายถึงมุ่งพบหรือพบให้คำว่าให้หมายถึงมอบสละอนุญาตได้คำว่าได้หมายถึงรับมาหรือตกมาเป็นของตนดีใจคำว่าดีใจหมายถึงยินดีชอบใจพอใจดูแลคำว่าดูแลหมายถึงเอาใจใส่ปกปักรักษาปกครองรักคำว่ารักหมายถึงมีใจผูกพันด้วยความห่วงใยภูผามีพ่อภูผามีแม่พ่อให้ภูผามาหาพ่อให้ภูผาดูแลใบโบกพ่อให้ภูผาดูแลใบบัวภูผารักใบโบกภูผาดีใจได้ดูแลใบโบกภูผารักใบบัวภูผาดีใจได้ดูแลใบบัวใบโบกใบบัวรักภูผาพ่อแม่รักภูผารักใบโบกรักใบบัวภูผารักพ่อแม่รักใบโบกรักใบบัวใบโบกใบบัวรักภูผารักพ่อรักแม่เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับภูผาเพื่อนใหม่ของเราน่ารักไม่เอ่ยคราวหน้าเราจะไปรู้จักกับพยัญชนะกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ